สวัสดีครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Zonite Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับบิลอาชีพ Storm Warden สำหรับอาชีพนี้นะครับก็เป็นการผสมกันระหว่างนะครับนักเวท Tempest นะครับผสมกับ Aegis ก็จะกลายออกมาเป็น Storm Warden นะครับสำหรับบิลนะครับที่นำมาแนะนำในวันนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่บิลพื้นฐานกันไปก่อนนะครับยังไม่ใช่บิลที่ Full Option นะครับยังต้องทำการพัฒนาต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ของยังไม่ครบเลยนะครับแต่ก็จะมาแนะนำนะครับเป็นเบื้องต้นกันไปก่อนเผื่อใครนะครับที่อยากเล่นอาชีพนี้จะได้ทำตามบิลนี้นะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับเป็นการโจมตีผสมกันระหว่างนะครับธาตุน้ำแข็งกับธาตุสายฟ้าลักษณะการเล่นนะครับก็เป็นการแช่แข็งนะครับเป็นวงกว้างนะครับแล้วทำการช็อตสายฟ้าตามไปด้วยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแทบจะไม่ต้องกดสกิลอะไรมากมายก็ทำการฆ่ามอนนะครับผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างง่ายดายเลยนะครับจากในตอนนี้นะครับผมทำการทดสอบดาเมจนะครับได้สูงสุดประมาณ800ถึง900กว่าบีนะครับก็เกือบแตะ1,000บีได้แต่ว่าดาเมจมันอาจจะขึ้นลงนะครับไม่เสถียรอย่างที่ควรนะครับก็ยังต้องหาสาเหตุกันต่อไปว่าทำไมดาเมจมันถึงขึ้นลงนะครับไม่คงที่ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปคนะครับหรือว่าอาจจะเป็นของสวมใส่รวมทั้งการอัพสกิลด้วยนะครับยังไงนะครับเดี๋ยวถ้าบิลหน้านะครับมีการอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรผมก็จะมาแนะนำกันอีกทีนะครับสำหรับในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของสถานะนะครับของอาชีพนี้กันอาชีพนี้นะครับจะอัพ STR นะครับหรือว่าสเต็งนำเลยนะครับก็อัพตามที่ตัวเกมกำหนดและในส่วนของดาเมจนั้นนะครับเราจะเน้นไปในทางดาเมจน้ำแข็งนะครับกับสายฟ้านะครับจะเห็นว่านะครับผมมีประมาณ260กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้ง2อันเลยแล้วก็ลงมานะครับก็จะเน้นในทางด้านนะครับพลังโจมตีนะครับเปอร์เซ็นต์คริติคอลนะครับก็ 100% เต็มเลยนะครับความเสียหายคริติคอลน่าจะต้องทำให้เยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็นพวกดาเมจสกิลนะครับไม่สนใจค่าป้องกันศัตรูนะครับบวกดาเมจนะครับดาเมจระยะใกล้ก็จะมีประมาณนี้นะครับและในส่วน Apex นะครับ Apex ก็เป็น75ในส่วนของสเต็งนะครับนอกนั้นก็25และเราก็จะข้ามมายังของสวมใส่กันเลยนะครับในส่วนของฟันเฟืองนะครับจะเป็นฟันเฟืองโคโนล็อกนะครับฟันเฟืองอันนี้ในซีซั่นนี้หายากมากนะครับผมหาหลายวันเลยนะครับกว่าจะดรอปก็ลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะหาได้ไหมถ้าหาไม่ได้ก็ใส่เป็นฟันเฟืองอันสีฟ้าไปก่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าใครโชคดีนะครับทำเป็นกรอบสีทองนะครับออฟผีนะครับเป็นกรอบสีทองก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับและส่วนต่อไปส่วนสร้อยนะครับจะเป็นสร้อยคอหัวใจอันนี้เราจะหาได้จากบอสกระต่ายนะครับในดันขุดเหมืองก็ลองไปฟาร์มหากันดูนะครับหาได้ไม่ยากในส่วนสร้อยเราก็ควรจะเน้นนะครับเปอร์เซ็นต์ครินะครับดาเมจธาตุความเสียหายคริติคอลแต่ที่เน้นหลักๆนะครับควรจะทำความเสียหายคริติคอลเยอะๆไว้นะครับและในส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนแหวนก็จะเป็นปลอกนิ้วมรกตอันนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ครินะครับดาเมจธาตุความเสียหายคริเหมือนกันเลยนะครับก็เน้นหนักนะครับถ้าเราขาดอะไรให้เสริมอันนั้นถ้าอย่างเช่นนะครับเราเสริมเปอร์เซ็นต์คีย์ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็นลงความเสียหายคีย์ทั้งหมดเลยก็ได้และต่อมาก็เป็นรองเท้านะครับรองเท้าอันนี้จะเป็นรองเท้าของบอสกระต่ายก็ต้องไปล่าบอสกระต่ายให้ดรอปรองเท้านะครับแล้วก็ทำการหลอมนะครับให้ได้พวกดาเมจสกิลนะครับดาเมจธาตุความเสียหายทั้งหมดนะครับประมาณนี้และส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นดวงเนตรอสรพิษนะครับอันนี้ก็ดรอปยากเช่นกันนะครับก็ลองฟาร์มหาดูถ้าไม่มีนะครับก็ใส่เป็นอันพื้นฐานไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกๆผมก็ใส่อันนั้นไปก่อนแล้วก็ทำการฟาร์มอย่างหนักเลยนะครับหลายวันนะครับกว่าจะดรอปตัวนี้มาอันนี้เราก็จะเน้นนะครับพวกความเสียหายทั้งหมดนะครับโบนัสพลังโจมตีและในส่วนอันต่อมาก็จะเป็นหมวกนะครับก็จะเป็นหมวกของบอสกระต่ายเช่นกันอันนี้ถ้าทำเป็นออฟผีให้เป็นกรอบสีทองได้ก็ดีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นของที่ฟูลแล้วนะครับอันนี้เราก็จะเน้นนะครับดาเมจสกิลนะครับดาเมจธาตุพลังโจมตีนะครับประมาณนี้ต่อมาจะเป็นส่วนเสื้อนะครับเสื้อเกราะไหมขนนกอันนี้ก็ต้องไปหาในดันขุดเหมืองนะครับซึ่งในคลิปที่แล้วก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับว่าหาอย่างไรและก็ทำเป็นกรอบสีทองนะครับก็จะได้เป็นออฟสีทองทั้งหมดเราจะเน้นนะครับที่ดาเมจระยะใกล้นะครับถ้าหาเป็นดาเมจระยะใกล้จะดีกว่าแต่ผมได้เป็นดาเมจระยะไกลมานะครับ
ก็อาจจะไม่เข้ากับอาชีพเท่าไหร่อันนี้เราก็จะเน้นครับพวกดาเมจสกิลนะครับพลังโจมตีความเสียหายทั้งหมดและอันสุดท้ายก็เป็นอาวุธนะครับก็เป็นอาวุธประจำตัวของอาชีพนี้ก็หาได้จากดันขุดเหมืองเช่นกันนะครับเราก็จะเน้นพวกพลังโจมตีนะครับดาเมจธาตุความเสียหายทั้งหมดแล้วก็ออฟผีนะครับก็จะเป็นดาเมจระยะใกล้อันนี้คือตรงกับสายเลยนะครับแล้วก็ใส่พวกชิปนะครับเป็นกลุ่มวาดาลิกก็จะเป็นชิปบอสนะครับอันนี้นะครับในส่วนของพันธะนะครับยังเป็นพายุก่อตัวอยู่นะครับต้องรีหาอันใหม่นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของผูกชะตาดีกว่านะครับสำหรับในส่วนของผูกชะตานะครับหรือว่าพันธะนะครับเราก็มาเริ่มที่พื้นฐานนะครับพื้นฐานก็จะมีโนวาโน้มถ่วงนะครับแผ่ไพศาลเข้าตัวทวิโนวานะครับแล้วก็ชิปนะครับเป็นกลุ่มวาดาลิกก็จะเป็นบอสวาดาลิกและในส่วนต่อไปเป็นขั้นสูงนะครับก็จะเป็นเข้าตัวนะครับไล่ออโต้จะเป็นการไล่สกิลออโต้นะครับแล้วก็โนวาโน้มถ่วงนะครับสมาธิประมาณนี้นะครับและในส่วนขั้นเทพนะครับก็จะมีทวิโนวานะครับประสานพลังธาตุนะครับเสียงสะท้อนร่ายด่วนนะครับแล้วก็ในส่วนอาวุธเป็นพายุก่อตัวอันนี้ต้องรีออกนะครับเอาเป็นประสานพลังธาตุให้ได้3จริงๆผมก็มีอยู่แล้วนะครับอาวุธชิ้นที่เป็นประสานพลังธาตุแต่ว่าในส่วนของดาเมจธาตุมันได้น้อยนะครับก็เลยทำใหม่นะครับอันใหม่จะได้เยอะกว่านะครับอันเก่ามันได้น้อยแต่ว่าพันธะตรงในส่วนอันใหม่ต้องรีให้ได้เป็นประสานวิญญาณก็จะพอดีแล้วนะครับและในส่วนต่อไปเรามาดูในส่วนของทักษะนะครับหรือว่าการอัพสกิลในการอัพสกิลผมจะมีแผนผังตามนี้เลยนะครับในส่วนที่เราจะเน้นนะครับเป็นสกิลนี้นะครับแตกสลายนะครับเป็นการแช่แข็งนะครับต่อไปเป็นค้อนสายฟ้าอันนี้ก็ต้องใส่ชิปนะครับและต่อไปเป็นพายุหิมะพุ่งชนครับ3สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลที่เราใส่ชิปจะเน้นหนักนะครับแล้วที่เหลือนะครับที่เหลือก็อัพตามนี้ได้เลยมันจะอาจจะแบ่งเป็นหลายสายนะครับแต่ว่าเท่าที่คนเล่นส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเล่นประมาณนี้ในส่วนต่อไปสเปคนะครับสเปคจะมีอยู่3สกิลด้วยกันนะครับโลบิดก็ใส่เป็นพื้นฐานเลยครับ4สกิลนี้ท็อปเซิร์ฟเขาก็ใส่กันแบบนี้กันหมดนะครับต่อไปค้อนสายฟ้านะครับก็จะเป็น4สกิลนี้อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่าเท่าที่ลองมาแล้วนะครับอันนี้ครับประหยัดมานาแล้วมานาไม่มีการหมดนะครับถ้าลองไปเปลี่ยนอันอื่นมานาท่านอาจจะหมดได้อาจจะใช้สกิลไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับสนามพลังเหมันอันนี้จะเป็น4สกิลนี้ในสกิลสีทองนะครับก็ควรจะอัพให้ได้เลเวล5ด้วยนะครับเพราะสกิลจะได้แรงขึ้นต่อไปในส่วนของปุ่มลัดนะครับปุ่มลัดก็จะเซตประมาณนี้นะครับในการร่ายออโต้นะครับเราจะเซตเป็นค้อนสายฟ้าไว้นะครับก็ให้มันร่ายออโต้ไปเลยเราไม่ต้องกดและในส่วนต่อไปนะครับเป็นเอโลดอนนะครับเอโลดอนหรือไอโดลอนก็จะเป็นบอสตัวใหม่ตัวนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับก็อาจจะใส่เป็นตัวอื่นแทนอาจจะเป็นจิ้งจอกนะครับถ้าไม่มีจิ้งจอกก็ใส่เป็นคนขุดเหมืองถ้ามีคนขุดเหมืองก็ใส่เป็นตัวบิ๊กฟุตตัวนี้ก็ได้นะครับก็เลือกอันที่มีก็แล้วกันนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นเสือนะครับทางด้านขวาก็จะเป็นด้วงและในส่วนคู่หูนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะเป็นตัวใหม่นะครับตัวมอสนะครับสกิลของมันก็คือเคลื่อนที่นะครับบวก 8% แล้วก็ดาเมจสกิลบวกอีก 16% ในการใส่สร้อยกับแหวนให้มันนะครับก็ใส่เป็นของบอสกิมฮาวนะครับสร้อยกับแหวนของบอสกิมฮาวก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์คีนะครับให้กับตัวเราเพิ่มขึ้นและต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Echo นะครับการใส่ Echo ก็จะใส่เป็น3อันนี้นะครับเสื้อนะครับแล้วก็แหวนแล้วก็ดาบคู่นะครับในส่วนของอันสุดท้ายยังไม่ปลดล็อกเลยนะครับต้องรอที่เลเวล32ในส่วนของการใส่ชิปนะครับก็ใส่เป็นอันนี้เลยครับบอสวาดาลิกนะครับแล้วก็บอสปรมาจารย์ตรงกลางก็เป็นสกิลนะครับด้านล่างก็เป็นชิปในการฮิลสำหรับวิธีการกดนะครับสกิลของอาชีพนี้ก็กดได้ไม่ยากนะครับกดแค่ 1-2 สกิลเท่านั้นเราก็จะทำการเข้าไปตีเป้าหมายนะครับค้อนก็จะหมุนรอบตัวเราแล้วโจมตีเป้าหมายด้วยท่าสายฟ้านะครับแล้วก็เมื่อเรากระโดดทุบนะครับหรือว่าทำดาเมจด้วยการทุบมันก็จะสร้างน้ำแข็งขึ้นมารอบๆตัวเราแบบนี้นะครับ
จะสังเกตเห็นว่าน้ำแข็งค่อนข้างจะกว้างมากแล้วก็ค้อนก็ใหญ่มากด้วยนะครับจากการที่เห็นว่าน้ำแข็งมันกว้างนะครับแล้วก็ค้อนมันจะใหญ่นะครับมันขึ้นอยู่กับการเซตของสกิลในสเปคด้วยนะครับแล้วก็ในการใส่ Echo นะครับแล้วก็รวมถึงพันธะนะครับหรือว่าไอเทมผูกชะตาที่เรามีเป็นแผ่ไพศาลพวกนี้นะครับมันก็มีส่วนที่ทำให้สกิลกว้างนะครับแล้วก็สกิลค้อนใหญ่ขึ้นเป็นอย่างมากนะครับลักษณะการเล่นมันก็มีแค่ประมาณนี้เองนะครับเข้าไปอยู่ใกล้มอนครับมันจะทำการโจมตีสายฟ้าออโต้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำการทุบพื้นเพื่อสร้างกำแพงน้ำแข็งเพียงเท่านี้มันก็จะคอมโบกันในการทำดาเมจนะครับก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับในซีซั่นนี้นะครับยังไงก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับว่าจะมีวิธีในการดัดแปลงนะครับในการเล่นหลากหลายอาจจะใช้เป็นในสายของการขว้างค้อนก็ได้นะครับแต่ในสายนี้จะเป็นสายของค้อนหมุนรอบตัวนะครับก็จะเป็นคนละสายกันบางคนเขาอาจจะขว้างค้อนไปข้างหน้านะครับนั่นก็อีกสายหนึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับในการแนะนำอาชีพหรือว่าวิธีการปั้นอาชีพนะครับบิวอาชีพของ Storm Wardenก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าหากท่านชอบนะครับก็ทำการกดไลค์นะครับให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับและในการส่งท้ายนะครับเราก็ไปลงหอวานะครับหอวาตอนนี้กำลังดันไป400กว่าชั้นเองนะครับก็สามารถดัน400กว่าชั้นได้อย่างง่ายๆนะครับสำหรับอาชีพนี้ถ้าใครอยากเอาแค่ดันหอวาก็เล่นได้เลยนะครับอาชีพ Storm Warden รับรองว่าของไม่ต้องเยอะนะครับก็ผ่าน400ชั้นได้แบบง่ายๆยังไงนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ